ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมประจำวันที่3มีนานะครับ3เดือน3แหมเลขสวยนะครับแต่ของที่เข้ามานี่แม่งไม่สวยเลยนะฮะอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นแมวจอมก๊อปปี้นะครับผมภายนอกอาจจะดูน่ารักแต่สกิลมันไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดนะฮะแต่หลังจากที่อ่านสกิลมาแล้วน่ารักอะสกิลน่ารักมากสกิลแบบเป็นแบบกุ้งกริ่มนะครับผมสกิลก็คือนะครับผมเมื่อเราไปตกอย่างแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสุ่มก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมบนพื้นที่นะครับบนพื้นที่ของฉันและก๊อปปี้ค่าผ่านทางของฝ่ายแลนด์มาร์คที่เราไปตกนะครับผมแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้งนะครับผมถามว่าดีไหมยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้งเนี่ยมันก็น่าจะดีนะฮะเสียอย่างเดียวถ้าเกิดว่าจะต้องสุ่มสร้างแลนด์มาร์คต้องมีเมืองก่อนนะครับอ่านดูก็คือมันจะสุ่มสร้างแลนด์มาร์คบนที่ของฉันถ้าเกิดว่าเป็นสุ่มสร้างในพื้นที่อื่นมันจะเขียนว่าและพื้นที่ว่างนะครับเหมือนพวกสกิลของพวกอะไรนะพระสุทนใช่ไหมหรือว่าเป็นพวกเนวาน่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันสุ่มสร้างในพื้นที่อื่นแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสกิลสุ่มสร้างในพื้นที่ของตัวเองซึ่งแบบถ้าเกิดเราไปตกยังฝ่ายตรงข้ามก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มีแลนด์มาร์คแล้วยังไงเราไม่มีเมืองแล้วเราก็ไม่สามารถสร้างแลนด์มาร์คได้ซึ่งสรุปเอาจริงๆก็คืออาจจะค่อนข้างไร้ประโยชน์ว่ะแล้วก็มีลูกเต๋ามาใหม่นะครับผมเป็นลูกเต๋าอาร์เคดนะครับถ้าเกิดว่าอัปเกรดลูกเต๋าเต็มภายในอีเวนต์นะครับก็จะได้ตั๋วสุ่มวัตถุดิบนะครับแมวก๊อปปี้นะครับ1 อันนะมีโอกาสได้อะไรบ้างมาไปดูกันโอเคก็อย่างแรกนะครับผมต้องสุ่มแมวขาวนะครับผมแมวขาวทั้งหมด3ตัวนะครับผมแล้วก็แมวทองเนี่ยต้องเป็น A บวกนะครับผมให้ได้อีก3ตัวนะครับผมเพื่อที่จะเอามาแลกปิดอีเวนต์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้แมวทองนะครับผมครบ1 อันใช่ไหมถ้าเกิดว่า1 อันเนี่ยจะได้เป็นตั๋วสุ่มจี้นะฮะได้เป็นตั๋วสุ่มจี้มีอะไรบ้างมีสมุดบัญชีและเปลี่ยนนุ่มชกโอ้ในนี้ของแม่งดีกว่าจี้อีเวนต์ดีกว่าแต่ว่าพวกนี้มันได้ฟรีนะครับมันไม่ใช่อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าสุ่มมาได้ปั๊บก็เมื่อสะสมเนี่ยก็อาจจะแลกได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าแลกเป็นแสงพิเศษนะครับแสงพิเศษนี่มีอะไรบ้างนะฮะก็คือต้องสุ่มหาแมวทองให้ได้2 อันนะครับเพื่อเอามาแลกเป็นแสงพิเศษเนาะแสงพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันแรกก็มีเบิร์ด28นะครับผมแล้วก็เมื่อมาถึงเกาะล้างทอยเต๋าออกเกาะ 60% นะครับผมแล้วก็ดักจับอะไรศัตรูที่เที่ยวรอบโลกผ่านนะครับผมก็คือบังคับอยู่ที่เกาะนะฮะเมื่อการนางฟ้าโดนทลายมีโอกาส 10% ชุบการ์ดนางฟ้าอีกครั้ง30% ป้องกันการโจมตีและสลายการ์ดนางฟ้าของศัตรูป้องกัน30ออกมาทำไมเนี่ยเมื่อชนะเกมโบนัส3 ครั้งนะครับผมย้าย90% ย้ายเป็นในที่ต้องการทันทีโอกาส 30% ได้รับการดวงนะครับผมเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับผมมีโอกาส 50% ยกเว้นค่าซื้อต่อนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากเลยนะไม่มีอะไรเลยถามว่าทำไหมไม่ทำนะฮะแต่ว่าไหนๆเราก็มีของฟรีแล้วก็สุ่มของฟรีเล่นไปก่อนนะครับคือแมวมันไม่ได้ดีเว้ยเอามาไม่ได้ใช้นะฮะไม่ได้ใช้แน่นอนเลยคือถ้าเกิดว่ามันสุ่มสร้างในพื้นที่ว่างเนี่ยมันก็จะดีนะครับแต่ว่าอันนี้มันสร้างในเหมือนในมันต้องมีเมืองก่อนนะฮะสายสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าสายอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับยกเว้นค่าผ่านทาง2 ครั้งดีไหมก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้เนี่ยใช้เป็นโกเลมโลดีกว่านะโกเลมโลแม่งมุดหลุมด้วยอันนี้มันไปตกยังเมืองฝ่ายตรงข้ามก็จริงนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องมีเมืองของเราก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเมืองเราเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วแม่งก็ใช้งานไม่ได้เว้ยสุ่มของฟรีไปก่อนนะฮะมาดูแล้วจี้ก็ออกยากอยู่นะนี่สุ่มของฟรีไม่มาเลยนะได้เครื่องรางวัตถุดิบมันก็ยังสุ่มได้นะมันก็ยังมีคนสุ่มได้นะครับมันก็สุ่มในนี้ใช่ไหมคิดผิดไหมมันก็สุ่มในนี้แหละถูกแล้ว
นึกว่ามันจะเป็นแบบว่ากิจกรรมพิเศษที่สุ่มนอกอีเวนต์นะฮะสุ่มนอกเหนือจากตรงนี้มันก็ไม่มีนะก็สุ่มในนั้นแหละแต่ทำไมมันไม่โผล่วะแสงพิเศษ800นะฮะไม่มีอะไรนะฮะก็ไม่รู้ว่าถามว่าปิดไหมบอกได้บอกเลยนะบอกตรงนี้เลยไม่ปิดไม่ทำด้วยขอเป็นแมวทองแล้วกันแมวขาวนะฮะแมวขาวว่าเอาไปแลกหรือเอาไปรวมได้ไหมวะเดี๋ยวไปดูก่อนที่ท็อปนี่คือท็อป8เหรอไหนท็อป5ธงครับผมท็อป5คือท็อป5ที่เปิดได้ไม่ใช่ท็อป5ที่คนเขาใช้กันใช่ไหมจริงๆก็ไม่อยากเปิดของฟรีนะมันเอาไว้เปิดอีเวนต์หน้าได้แต่ไม่เป็นไรครับผมเราเปิดไปเลยนะฮะเผื่อได้แมวทองนะครับก็อยากได้แมวทองอยู่นะเพราะว่าตั๋วสุ่มจี้นี่มันก็มีของดีอยู่นะนวมชกแม่นยำนะครับผมหรือว่านวมชกทำลายเต่านี่ก็ดีนะฮะบอกตรงนี้เลยไม่ปิดแน่นอนนะครับผมแมวขาวมาว่ะอ๋อถ้าเกิดว่าใครเปิดได้แมวขาวมันจะไม่ถือว่าเป็นจี้วัตถุดิบมันจะไม่ขึ้นแม่มีรางวัลล็อกอินเพชรให้ด้วยนะครับผมขอโทษทีเมื่อกี้มันตัดไปนะฮะก็แม่มาดูซิว่าจะได้เหมียวอะไรเหมียวขาวนะฮะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมก็ของฟรีมันก็หมดแค่นี้นะฮะถ้าถามว่าอยากได้ไหมหมดคำจะพูดจริงถ้าเกิดรวมนะครับผมเราสามารถเอามารวมได้นะครับเอาเหมียวขาวนะครับเอาเหมียวขาวเนี่ยมาสามารถรวมได้ก็มีหลุมดำแหมเพิ่งปล่อยมาแท้ๆนะฮะโอเคก็สามารถเอาเหมียวขาวนะครับมารวมได้นะครับก็มีโอกาสได้เหมียวทองอยู่นะครับมาอัปเกรดไปเลยนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับผมไอตัวแมวมันก็น่ารักดีนะมันก็น่ารักดีนะฮะจำได้ว่ามันเคยมาเป็นอีเวนต์แบบไอ้รูปแมวรูปเนี้ยมันก็มาเป็นเกือบทุกอีเวนต์เลยเนาะที่เป็นรูปแมวแบบเนี้ยนะเกมหากินกับของเก่าดีจริงๆนะมาก็คือมีโอกาสรวมได้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับผมก็มีโอกาสรวมได้นะครับผมก็มีแมวทองนะครับผมราชาดับเบิลแกนหลุมดำอุปกรณ์ไกเซอร์รองเท้าสเก็ตเอสเทลนะครับอันนี้ก็คือหลักๆเนี่ยน่าจะราชาดับเบิลกับแกนหลุมดำเนี่ยน่าจะค่อยได้ใช้อันดีสุดในนี้เลยน่าจะเป็นแกนหลุมดำเนาะมาเรามีหมดแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าเอามารวมดูว่าจะได้อะไรผมพิชิตโอเค ก็ถามว่าอีเวนต์นี้ดีไหมนะครับก็ไม่ทำก็ถือว่าเป็นอีเวนต์สะสมให้ไปอีกเวนต์หนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขาย ID ให้ติดต่อแนนก็มาได้เลยนะครับผมโอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยจะฝากอะไรหลายรอบนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า